กระทะหรือกล้องอายุ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรกระทะหรือเปล่า หรือเปล่าใช่หรือเปล่า กระทะนั่นใช่นะ ฮะ กระทะหรือเปล่าอ่ะ กระทะหรือเปล่าอ่ะ ไปเรียนมา3 วัน กระทะหรือเปล่าเฮ้ยมาแล้วไฟฟ้ามือก่อน อ่ะมือก่อน มือก่อนแล้วไง กองทีหลัง อ่ะไฟฟ้าข้างหลังคืออะไรอ่ะ ตรงนี้คืออะไร มังกร อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ